สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาสูตรดีๆมาอีกแล้วค่ะสำหรับบราวนี่กล้วยหอมกรอบนะคะแป้งอัลมอนด์ไร้น้ำตาลค่ะก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปเริ่มลงมือกันเลยจ้าขั้นตอนแรกนะคะเราจะใช้กล้วยหอมก่อนค่ะ1 ลูกค่ะบดให้ละเอียดเลยจ้าหลังจากนั้นนะคะตามด้วยแป้งอัลมอนด์ค่ะและตามด้วยนะคะในส่วนของผงโกโก้ค่ะและตามด้วยเนยละลายค่ะปั่นให้เข้ากันเป็นในลักษณะนี้เลยนะคะหลังจากนั้นลงมาเทใส่ถาดกันนะคะโดยที่เราจะรองในส่วนของแผ่นรองอบไว้นะคะเราจะรองกันอย่างนี้นะคะเกลี่ยให้บางที่สุดค่ะHồng quá thì lắm, chửi quá này nè. Hả? Nó cái hồng quá dược lắm nè. Hồng quá nè. Đâu? Đây kìa. พอบางแล้วนะคะให้ใส่อัลมอนด์สไลด์ลงไปจ้าราดด้านบนเลยนะคะโรยตามชอบเลยจ้าหลังจากนั้นเอาไปอบไฟบนไฟล่าง180องศานะคะเป็นเวลา15นาทีค่ะแทนมาได้ลักษณะอย่างนี้เราตัดเลยจ้ะเพราะต้องตัดให้ตอนยังร้อนอยู่นะคะระหว่างตัดนี้นะคะเราดูด้วยค่ะถ้ายังไม่กรอบนะคะแนะนำค่ะใส่ไปอีก150องศาไฟบนไฟล่างอีกแล้วนะคะเป็นเวลา15นาทีต่อนะคะถ้าไม่กรอบก็ลดอุณหภูมิมาเหลือ100องศานะคะ 10-15 นาทีจนกว่ามันจะกรอบนะเทคนิคการทำบราวนี่กรอบมีแค่นี้เองจ้าเราเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าคงชอบนะคะสูตรบราวนี่กล้วยหอมกรอบแป้งอัลมอนด์ไร้แป้งไร้น้ำตาลกันนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ